นิยายเสียงวายเรื่องสาบานรักแด่เจ้าแมวโฉดเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามและสนับสนุนได้ทุกช่องทางค่ะนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบตัวละครมีอาการหึงหวงอย่างรุนแรงและปรารถนาที่จะครอบครองอีกฝ่ายและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังบทที่ 1 แมวโฉดผู้นี้ลักพาตัวเซียววิหลงในวัย 30 ยามนี้ความสง่างามครั้งยามเยาว์วัยกลับดูหม่นหมองชายหนุ่มเฝ้ามองเงาตนเองที่สะท้อนอยู่เหนือผิวน้ำริมแม่น้ำที่พวกเขาแวะพักระหว่างทางดวงตาเรียวดอกท้อที่ดูคมคายสมัยก่อนที่เคยแววสดใสมาดชายหนุ่มเจ้าสำราญทว่ามาบัดนี้กลับมีเพียงรอบขอบคล้ำใต้ดวงตาเรียวคิ้วงามดุจกระบี่เลือนรางแม้มันเคยเด่นสง่าผิวพรรณขาวซีดแม้รูปร่างโปร่งเพรียวแต่กับผายผอมลงริมฝีปากเรียวโค้งที่ยามเคยยิ้มกลับงดงามสดใสทว่าตอนนี้กลับมิสามารถแย้มยิ้มเช่นนั้นได้เรือนผมสีดำขลับยาวมีความแห้งและยุ่งเหยิงมิน้อยคุณชายคนเล็กของตระกูลเซียวที่งามสง่าครั้งในอดีตเป็นบัณฑิตอนาคตไกลความสามารถทั้งวาดภาพแต่งกลอนเป็นเลิศความเฉลียวฉลาดที่เหมือนนอกคอกมาตลอดในอดีตกลับหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นราวเป็นดั่งความทรงจำที่เลือนรางบุรุษถอนหายใจเบาๆยามเมื่อนึกถึงสภาพยามนี้ของตนเองเซียววิหลงตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปดั่งเช่นเยาว์วัยได้อีกแล้วยามนี้สถานะของเขาเปรียบเสมอในบำเรอเป็นอนุชายวังหลังให้กับฮ่องเต้เจียนหนานลีเหรินเจินเซียววิหลงแสดงสีหน้าขมขื่นยามเมื่อนึกถึงใบหน้าคมคายงดงามของลีเหรินเจินฮ่องเต้ที่เขามอบความรักให้พระองค์แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายทำร้ายคนรอบข้างของเขาไปมากเพียงใดแต่ในเมื่อพระองค์ทุ่มเทความรักให้กับเขาจนไม่สนใจใครเขาจึงเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกายกับอีกฝ่ายแม้ขาดอิสรภาพราวกับนกไร้ปีกที่มีอาจโบยบินบนท้องฟ้าได้อีกต่อไปแม้พระองค์เคยหลอกลวงใช้ชีวิตผู้อื่นสังเวยเพื่อให้เขาหลบหนีแม้กระทั่งความหอมหวานในรสสัมผัสที่ค่อยๆเติมเต็มผลักเส้นทางให้เขาไร้หนทางหนียืมมือผู้อื่นมาเคี่ยวกรำเขาจนหวาดกลัวการกอดอิสตรีเติมเต็มร่างกายที่ตอบรับได้เพียงแต่บุรุษดื่มยาเพื่อที่จะควบคุมชีวิตเมามายราวคนไร้สตินี่หรือคือความรักของพวกเขาทั้งสองแลกมาด้วยความทุกข์ของผู้อื่นตลอด10 ปีมันคุ้มแล้วหรือเซียววิหลงเจ้ามันเป็นตัวอันใดเจ้ามันโหดร้ายกับผู้อื่นแม้แต่คำว่าแก้แค้นก็ทำไม่ได้อยู่ในวังหลวงมีชีวิตสุขสบายกับผู้เป็นที่รักแต่ทำไมใจเจ้ายังโหยหาอิสรภาพอยากที่จะโบยบินมีความรักแบบปกติมิได้เลยหรือเจ้าหายเหนื่อยแล้วหรือยังเซียววิหลงน้ำเสียงทุ้มกังวานยามเอ่ยแฝงความเย็นชาและอำนาจดุจราชสีห์เซียววิหลงที่กำลังใจลอยถึงกับสะดุ้งหันมองบุรุษหนุ่มผู้มีใบหน้างดงามจมูกคมสันโค้งได้รูปชวนมองดวงตาดุจหงแดนเฟิ่งเหยียนสวยขนตายาวริมฝีปากเรียวได้รูปเขารูปร่างสูงใหญ่มองแบบไหนยิ่งน่ามองนักแม้กระทั่งไอรังสีแห่งความน่าสะพรึงเยือกเย็นที่แผ่ออกมาจนร่างกายยังรับรู้แต่ทว่ายามนี้บนใบหน้าที่คมสวยน่ามองมีร่องรอยของแผลเก่าตกสะเก็ดคาบบนใบหน้าให้ดูเสียโฉมแต่กระนั้นก็มีอาจปกปิดอีกทั้งยังขับดันความงดงามมีเสน่ห์ป่าเถื่อนเสียรวมถึงขอบตาคำลงฉายแววความอ่อนล้าหลี่หานโจวพระอนุชาของฮ่องเต้หลี่เหรินเจินจิ๋วอ๋ององค์ชายลำดับ9ของราชวงศ์หลี่แห่งเจียนหนานหลี่หานโจวเจ้าปล่อยข้าไปเถอะหากปล่อยข้าไปฝ่าบาทอาจจะไว้ชีวิตเจ้าดวงตาสีดำนินเรียวหงหลุบมองมายังเซียววิหลงแววตาที่เคยนิ่งสงบแปรเปลี่ยนเป็นดุดันโชยแสงแรงกล้าเซียววิหลงตระหนักต่อสายตานั้นดีสมัยนั้นเขาและหลี่หานโจวมีเรื่องทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นอีกฝ่ายมักชอบใช้สายตาคู่นี้มองศพเสมอไม่ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปเซียววิหลงแม้แววตาจะขุ่นเคืองแต่น้ำเสียงทุ้มลึกนั้นเอ่ยราวกับเจ็บปวดจนเซียววิหลงสัมผัสได้ชัดเจนทำให้เขานึกถึงคำสารภาพครั้งอดีตที่พวกเขาแยกจากกันครั้งนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วครั้งที่พวกเขายังเยาว์วัยเซียววิหลงข้าชอบเจ้าข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมาชอบข้าได้คนที่เจ้าชมชอบและสนใจคือเขาผู้นั้น
ข้าไม่ปฏิเสธและข้าไม่ต้องการให้เจ้ารู้สึกเช่นนั้นต่อเขาเจ้าจะชอบใครก็ได้แต่ไม่ใช่เขาสายไปแล้วหลี่หานโจยามนี้ข้ารักเขาไปแล้วใจข้ามอบให้เขาไปแล้วได้ยินหรือไม่รู้ว่าเขาหลอกลวงต่อเจ้ายังรักเขางั้นหรือใช่ข้าห้ามใจตนเองมิได้หลี่หานโจต่อให้เขาร้ายกับคนทั้งหมดแต่เขารักข้าเพียงผู้เดียวแล้วข้าเล่าเซียววิหลงความรักของข้ามันอาจสายไปสำหรับเจ้าแต่สำหรับข้าเจ้าคือรักแรกของข้ายามนั้นที่หลี่หานโจเอ่ยเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแหลกสลายจากแววตาที่แสนเย็นชาและเยือกเย็นเขายังจำได้ดีหลี่หานโจเดินเข้ามาฉุดร่างของอีกฝ่ายขึ้นจากริมน้ำแล้วอุ้มพาขึ้นม้าขาวเพื่อออกเดินทางต่อยามนี้สภาพของพวกเขาดั่งคนที่หลบหนีเอาชีวิตรอดภายในป่าเซียววิหลงเงยมองใบหน้าคมสวยบนหลังม้านานมากแล้วที่ไม่ได้มองใบหน้าของอีกฝ่ายจากตำแหน่งนี้เกือบ10 ปีสมัยนั้นที่เขาเคยถูกหลี่หานโจกระทำเพื่อทำลายศักดิ์ศรีความเป็นชายของเขาเขาเคยอยู่ใต้ร่างของบุรุษผู้นี้เดิมเซียววิหลงเป็นคุณชายเจ้าสำราญหลับนอนกับสตรีในโคมแดงมั่นใจเรื่องลีลาบนเตียงที่ทำให้สตรีพึงพอใจอย่างไรเขาชมชอบสตรีแต่เพราะมาเป็นหมักเบี้ยใช้งานเพื่อการแก้แค้นของสองพี่น้องทำให้เขาถูกหลี่หานโจเคี่ยวกรำเรื่องบนเตียงระหว่างบุรุษกับบุรุษทั้งเจ็บแล้วปวดใจยามถูกกอดเพราะขนาดของหลี่หานโจนั้นมิธรรมดาแถมการถูกย่ำยีความเป็นชายใครบ้างจะไม่เจ็บปวดจนกระทั่งถูกทำให้เข็ดหลาบต่ออิสตรีสร้างความหวาดกลัวในจิตใจเขาจนอึดอัดทุกครั้งเมื่อต้องหลับนอนกับสตรีมิอาจทำได้ความหวาดกลัวเหล่านั้นคนที่สร้างให้เขาคือหลี่หานโจแต่ทว่าหลังจากที่เขารู้ความจริงถึงแผนการนี้ทั้งหมดเป็นหลี่เหรินเจินคิดขึ้นมาแล้วหลอกใช้หลี่หานโจให้ทำพอหลี่หานโจรู้ถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟใช่เป็นใครจะไม่ขุ่นเคืองเซียววิหลงเองก็โกรธไม่น้อยเพราะหลังจากที่ตนหลับนอนกับสตรีไม่ได้อีกต่อไปกลายเป็นหลี่เหรินเจินมาช่วยเติมเต็มในส่วนที่เขามิอาจปลดปล่อยได้แม้กระทั่งวางยาในอาหารเพื่อให้เขายินยอมหลับนอนกับหลี่เหรินเจินอย่างเต็มใจจนกระทั่งค่อยๆเปิดใจตอบรับความรักสัมผัสรวมถึงความสุขที่ได้มีร่วมกันถึงจะรู้ว่าอีกฝ่ายเลวร้ายแค่ไหนแต่ยามนั้นเซียววิหลงอ่อนแอเผลอใจรักอีกฝ่ายด้วยความลุ่มหลงแต่ความรักของหลี่เหรินเจินนั้นบิดเบี้ยวเกินไปไม่ยอมให้เขาได้ก้าวไปจากเจียงหนานแม้แต่ก้าวเดียวควบคุมส่งคนเฝ้าติดตามเป็นเงาติดตามแม้กระทั่งมอมยาชนิดหนึ่งเพื่อให้เขาเลอะเลือนไม่คิดหนีไปจากหลี่เหรินเจินเซียววิหลงผู้รักอิสรภาพเป็นที่สุดกับบินออกจากนอกกรงมิได้ต่อให้รู้ว่าคนที่สำคัญคนที่เขารักมากมายต้องสูญเสียและสละชีวิตให้เขามากมายเพียงใดเพื่อให้เขาได้บินแต่ทว่าเซียววิหลงคนโง่งมในรักยามนั้นกับเลือกเด็ดปีกตนเองเพื่ออยู่กับหลี่เหรินเจินแม้จะอยู่ดีกินดีภายในวังหลวงแต่สภาพจิตใจเขากลับถดถอยต่ำและดิ่งลงอย่างไม่รู้ตัวแม้จะดื่มยาจากแพทย์หลวงฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับคืนเป็นเซียววิหลงผู้นั้นเขากลับต้องกดมันลงเพื่อใช้ชีวิตที่ต่างคนต่างสบายใจได้อยู่ในอ้อมแขนของคนรักได้กลิ่นหอมของดอกไม้เจือนจางบนเสื้อผ้าของบุรุษหนุ่มฟังเสียงไพเราะของหลี่เหรินเจินเล่นกับรัชทายาทน้อยอยู่อย่างเป็นครอบครัวแต่ทว่ายามเมื่อมองต้นฮองเฮาต้นถึงกับปวดใจนางแม้จะทำใจในเรื่องนี้แล้วสนับสนุนต่อความรักของฝ่าบาทแต่สภาพจิตใจนางก็คงไม่ต่างจากเซียววิหลงหลี่หานโจหลุบสายตามองเมื่อรับรู้ว่าคนในอ้อมกอดบนหลังม้ามองตนจึงคลี่ยิ้มรอยยิ้มยังดูอวดดีน่ามองแต่ประกายความหม่นหมองยังถ่ายทอดออกมาให้ได้เห็นเขาไม่พูดอันใดบังคับม้าผ่านลำธารสายหนึ่งในป่าเพื่อขึ้นทางเหนือผ่านหุบเขาไปตลอดทางยามนี้เซียววิหลงใช้ชีวิตรวมกับหลี่หานโจมา3 วันแล้วหลังจากที่ตนถูกจับตัวออกมาจากราชวังเพื่อหลบหนีภายในเจียงหนานนั้นอำนาจของหลี่หานโจถูกกำจัดจนหมดสิ้นแม้แต่ตระกูลที่เคยสนับสนุนก็เปลี่ยนข้างไปอยู่กับฝ่าบาทหมดแล้วคงเหลือเพียงผู้ที่จงรักภักดีแค่หยิบมือคราวนี้หลี่หานโจใช้เวลาในการคิดแผนลักพาตัวเซียววิหลงนานหลายปีจนกระทั่งลักพาตัวสำเร็จเซียววิหลงเดิมไม่เต็มใจที่จะหนีออกมาเพราะฝ่าบาทหลี่เหรินเจินมีหูมีตาคอยติดตามเขาตลอดแต่ทว่าหลี่หานโจก็หามาได้ยาชนิดหนึ่งใช้ได้ผลมันคือพิษชนิดหนึ่งที่มีผลต่อประสาทที่ไร้สีไร้กลิ่นแต่หากสูดดมเข้าไปจะทำให้ประสาทชาหลายวันพิษชนิดนี้หายากและแก้ยากหลี่หานโจคิดว่าอีกฝ่ายอาจหายาแก้พิษให้ทหารราชองครักษ์หากหามิได้ก็คงใช้เวลานานหลายวันพิษถึงจะเจือจางลงและรักษาตามอาการจึงใช้เวลายามค่ำคืนลงมือกับทหารองครักษ์แล้วพาเซียววิหลงออกมา
ลีเหรินเจินเป็นคนปรีชาฉลาดหลักแหลมและเจ้าเล่ห์หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเซียววิหลงย่อมต้องรับรู้ในเวลาไม่นานและก็จริงตามที่คิดทำให้หลี่หานโจวรีบพาเซียววิหลงออกจากเมืองด้วยอุโมงค์ลับเก่าใต้วังเจียงหนานลีเหรินเจินคงคาดไม่ถึงว่าหลี่หานโจวจะใช้เส้นทางนี้หลบหนีแถมหลี่หานโจวยังวางแผนให้คนปลอมตัวเป็นเซียววิหลงกับตนกระจายกันหลบหนีเพื่อทำการตัดกำลังการติดตามแต่คงสลัดได้ไม่นานอยู่ดีจนกว่าพวกเขาจะหนีออกจากดินแดนไปยังฝั่งเป่ยเซียนดินแดนทางนั้นออกไปได้อำนาจของหลี่เหรินเจินก็ไม่อาจเอื้อมถึงท้องฟ้าใกล้มืดลงแล้วหลี่หานโจวจึงหาสถานที่ที่ให้พักอีกวันแม้เซียววิหลงจะหลบหนีได้ตลอดเวลาแต่เมื่อมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นคนอย่างเขาก็ไม่คิดจะขยับตัวหนีไปไหนได้แต่กล่อมความคิดของหลี่หานโจวเท่านั้นแต่ระหว่างทางการหลบหนีเซียววิหลงเหมือนได้ปีกที่ถูกถอนขนตัดออกไปคืนมาเขาคิดถึงตอนที่ตนเองควบมาอาชาวิ่งท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างไกลไม่มีคนอื่นคอยจับตาจ้องมองหรือกระทั่งสายตาชิงชังจากพวกขุนนางแถมหมู่นี้ได้ทานอาหารฝีมือหลี่หานโจวรสชาตินั้นมิเลวเลยแม้เขาจะชื่นชอบการลิ้มรสชาติอาหารสมัยเป็นบัณฑิตเขาเองก็ศึกษาการทำอาหารต่างๆรวมถึงสมุนไพรในอาหารลองทำลองชิมแต่ตอนเข้าวังหลวงเขาก็ไม่อาจจะทำอะไรได้สะดวกนักบางครั้งก็อึดอัดจนอาละวาดแต่ฮ่องเต้ก็ทรงปล่อยทำเป็นหลับตาข้างหนึ่งเพื่อให้เขาได้สบายใจยามอยู่ในวังหลวงนานๆครั้งมันเบื่อหน่ายอยากจะหาอะไรทำราวกับคนอยู่นิ่งไม่เป็นจนรู้สึกไม่อยากมีชีวิตขึ้นมาแต่เมื่อเห็นสีหน้าทุกข์ใจของหลี่เหรินเจินเมื่อคิดว่าจะต้องสูญเสียเซียววิหลงไปเซียววิหลงกับกลัวเขามิอาจทำร้ายตนเองได้เขาจึงเลือกมีชีวิตอยู่ต่อนี่คือสวรรค์กำลังลงโทษเขาอยู่งั้นหรือคิดแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงหลี่เหรินเจินมิได้ป่านนี้คงร้อนรนส่งคนตามหาเป็นแน่คงจะกินไม่ได้นอนไม่หลับกระมังคิดถึงเขาอยู่หรือเสียงทุ้มเนิบนาบเอ่ยราวกับเสียงแมวขู่เซียววิหลงถอนหายใจเบาๆเมื่อได้ยินยามนี้อีกฝ่ายกำลังย่างกระต่ายป่าตัวหนึ่งอยู่หน้ากองไฟอุ่นภายในใต้ถ้ำห่างจากเขาแล้วอดห่วงมิได้หลี่หานโจวหยุดชะงักเพียงเล็กน้อยอดขุนเคืองมิได้ที่เซียววิหลงยังคิดถึงพระเชษฐาของตนที่ยามนี้เป็นถึงจักรพรรดิไปแล้วเซียววิหลงผู้นั้นโง่งมในรักขนาดนั้นหรือดวงตาสบมองใบหน้าคมสวยได้รูปของหลี่หานโจวที่เย็นชาดุจน้ำแข็งแม้เสียงที่กล่าวจะมีความหนับแหนมเสียเต็มประดาแต่ทำไมแสดงสีหน้าเจ็บเช่นนั้นช่วงเวลาเดินทาง3 วัน 2 คืนนั้นไม่ได้พักนานๆเพราะเกรงว่าจะถูกตามทันแม้จะลบร่องรอยไว้ก็คงมิอาจลบมันหมดอยู่ดีแล้วเจ้าเล่าหลี่หานโจวเซียววิหลงเอ่ยถามบ้างการลักพาตัวเขามานั้นเดิมเขาคิดว่าคงเพราะอยากแก้แค้นหลี่เหรินเจินด้วยเพราะหลี่เหรินเจินรักเซียววิหลงมาก2 พี่น้องมักใช้เรื่องโหดร้ายวางหมากเล่นงานเขาเสมอทั้งทางอ้อมและทางตรงสำหรับหลี่หานโจวนั้นมิเคยทำอะไรที่ทำให้คนรอบกายที่เซียววิหลงรักเลยแม้แต่น้อยจึงกลายเป็นต้นอ่อนให้หลี่เหรินเจินกวาดล้างได้อย่างนิยายดีเจ้ายังคงรักคนผู้นั้นและแค้นเขาอยู่มิใช่หรือหลี่หานโจวใช้มีดสั้นหั่นเนื้อกระต่ายป่าให้เซียววิหลงดวงตาฉายแววขุ่นเคืองจริงๆการแสดงออกมาเช่นนี้เซียววิหลงยังพอรับมือได้แม้หลี่หานโจวจะเป็นคนโหดร้ายแต่ทว่าเขาเป็นคนตรงและเปิดเผยต่อให้ร้ายกาจเพียงใดแต่เซียววิหลงยังคอยรับมือได้แม้พวกเขาจะเคยทะเลาะมีปากมีเสียงสมัยเด็กมาบ้างวิธีการงี่เง่านั้นบางครั้งก็เหมือนเจ้าแมวหน้าย่นตาขวางขนปุยคนผู้นั้นไม่มีทางลืมข้าก็ลืมเจ้าไม่ได้เช่นกันหลายปีที่ผ่านมาหลี่หานโจวดูเปลี่ยนไปแม้นิสัยใจร้อนโหดร้ายจะยังแฝงอยู่แต่เพราะใช้ชีวิตยากลำบากมาไม่น้อยเพราะว่าเป็นศัตรูกับหลี่เหรินเจินถูกขับออกไปนอกด่านไปอาศัยในดินแดนที่ไม่ใช่ชาวฮั่นกระทั่งบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ไม่ได้อำนาจของท่านอ๋องสมัยก่อนก็หมดสิ้นอยู่ตัวคนเดียวอับจนหนทางในใจของเซียววิหลงรู้สึกปวดใจเรื่องเป็นเช่นนี้ย้อนกลับไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วต่อให้หลี่หานโจวเคยทำไม่ดีกับตนไว้มากแต่เขาก็เป็นเหยื่อที่ตกหลุมพรางของพระเชษฐาตนเองถูกยืมมือใช้ทำร้ายคนใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นหลี่หานโจวตลอด10 กว่าปีนี้เจ้าไม่คิดจะลืมข้าเลยหรือแล้วเจ้าลืมหลี่เหรินเจินได้หรือไม่เขาย้อนถามเซียววิหลงและนั้นก็ทำให้เขาเข้าใจรักคนผู้หนึ่งไปแล้วยากที่จะลืมเลือนเจ็บปวดไปหมดไม่ว่าข้าหลี่หานโจวหรือหลี่เหรินเจินเจ้ามันก็ตัวโง่งมในรักไม่ต่างจากข้าฝืนยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดขึ้นมาชีวิตที่เลือกรักหลี่เหรินเจินแทนที่จะมีความสุข
เขากลับเจ็บปวดต่อให้ได้อยู่กับคนที่รักแต่ทำไมคนอื่นไม่มีความสุขมีแต่เขาที่สุขจนทุกข์ถ้าครั้งนั้นข้าเชื่อเจ้าแล้วเลือกไปด้วยกันกับเจ้าจะรักข้าเช่นไรหลี่หานโจวที่ได้ยินสีหน้าแปรเปลี่ยนก่อนมุมปากยิ้มที่ดูเจือเศร้าตอนที่ตนสารภาพรักต่อเซียวหวีรงสภาพของเขาก็ราวกับหมาจนตรอกผู้หนึ่งอำนาจในครั้งนั้นถูกปราบจนสิ้นข้าอาจจะให้ได้ไม่เท่าเขาแต่ข้าให้อิสระเจ้าได้ข้าจะพาเจ้าท่องเที่ยวไปทุกสถานที่ที่เจ้าอยากไปขอแค่ที่ข้างๆเจ้ามีข้าร่วมอยู่ตรงนั้นด้วยจู่ๆหัวใจของเซียวหวีหลงราวกับได้รับการเยียวยาจากบาดแผลที่เก็บซ่อนไว้10 ปีเขาไม่คิดว่าหลี่หานโจวผู้นี้จะมีความคิดเช่นนี้ครั้งนั้นหลี่หานโจวเพียงแค่18นิสัยใจคอเจ้าอารมณ์และโหดร้ายแต่ทุกอย่างแม้จะโหดร้ายแต่เขาก็ไม่คิดทำร้ายผู้ใดรอบกายของเซียวหวีหลงแม้แต่น้อยมีเพียงแกล้งให้เขาอับอายด้วยวิธีโหดร้ายต่างๆนานอกจากกอดเขามีอะไรกับเขาจับเขาขังคุกให้กินอาหารรสชาติแปลกก็ไม่มีอะไรน่ากลัวยกเว้นแต่มีเพียงบทลงโทษเดียวที่เป็นแผนของหลี่เหรินเจินนอกนั้นก็ไม่ลงมือกับผู้ใดแต่ทว่าเขาไม่คิดว่าจะหนีรอดออกไปจากจงหยวนไปเป่ยเซียนได้เพราะจงหยวนยังเป็นเขตการรบทำสงครามระหว่างชาวฮั่นและชาวตาตาหลี่เหรินเจินคงคิดแผนการอย่างรอบคอบเป็นแน่รวมถึงนิสัยของพระอนุชาตนเองคงจะมองถึงแผนการของหลี่หานโจวออกได้ไม่ยากในใจของเซียวหวีหลงไม่ดีเอาเสียเลยถ้าหากเจ้าพาข้าหนีออกไปถึงเป่ยเซียนได้เจ้าจะพาข้าเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่เซียวหวีหลงถามน้ำเสียงเหมือนโหยหาโลกที่มีอิสระแม้ความหวังริบหรี่แต่ก็อดมิได้ที่จะต้องถามได้ข้าตั้งใจเช่นนั้นหลี่หานโจวผู้งมงายในรักแรกต้องการเช่นนี้เขาจึงไม่เลิกพยายามที่จะพาเซียวหวีหลงออกจากวังแล้วพาหนีเดิมหลี่หานโจวเข้าใจในอิสรภาพของเซียวหวีหลงเป็นอย่างดีเพราะพวกเขาทั้งสองมีบางอย่างที่คล้ายกันคือการเป็นตัวของตัวเองนั้นทำให้สมัยเด็กพวกเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดมีเรื่องให้เจ็บแค้นเคืองและอยากจะเอาชนะแต่หลี่หานโจวไม่เคยเกลียดเซียวอวิหลงอย่างลึกซึ้งอาจเพราะเดิมเห็นหลี่เหรินเจินซึ่งเป็นองค์รัชทายาทสนใจเซียวหวีหลงทำให้เขาที่ไม่ชอบที่หน้าองค์รัชทายาทต่อให้เคารพเสด็จพี่ก็มักหาทางเล่นงานเซียวหวีหลงเพื่อให้หลี่เหรินเจินเจ็บใจทว่าหลังจากที่ได้รู้จักตัวตนของเซียวหวีหลงมากขึ้นจึงรู้สึกสนใจมากขึ้นจนกระทั่งรอบสังเกตทุกกิริยามองความสดใสรอยยิ้มความคิดและศักดิ์ศรีหลังจากมีเรื่องที่ใช้เป็นข้ออ้างจับตัวเซียวหวีหลงมาทรมานเพื่อบีบเค้นสั่งสอนคนผู้นี้ความเปลี่ยนแปลงเริ่มมีมากขึ้นเดิมจากที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาเพื่อใช้เป็นแค่หมากแก้แค้นจึงได้คิดกอดเซียวหวีหลงทำลายศักดิ์ศรีและเย่อหยันหลี่เหรินเจินครั้งแรกที่เขากอดอีกฝ่ายอย่างไม่มีความรังเกียจใดๆแถมตนมีอารมณ์ร่วมด้วยเพราะหลี่หานโจวไม่เคยทำกับบุรุษมาก่อนเขาจึงไม่สามารถออมแรงหรือเล้าลมอีกฝ่ายนั้นทำให้เซียวหวีหลงบาดเจ็บในคราแรกความรู้สึกของหลี่หานโจวนับจากได้กอดเซียวหวีหลงครั้งแรกยิ่งทวีความรุนแรงเขาต้องการครอบครองอีกฝ่ายความรู้สึกภายในมันตอกย้ำเรื่องราวที่เห็นแก่ตัวของตนว่าเขาทำร้ายคนในอ้อมกอดมากเพียงใดเขาอยากจะทำให้เซียวหวีหลงจดจำเขากระทั่งถึงร่างกายและจิตวิญญาณความคิดผิดบาปของเด็กหนุ่มวัยเพียง18ยากที่จะได้รับการให้อภัยหลังจากที่รู้ว่ามีคนช่วยเหลือพาเซียวหวีหลงหนีไปจากจวนอ๋องของเขาในใจร้อนรนอย่างมากเขาเป็นห่วงและโกรธเซียวหวีหลงกลัวว่าอีกฝ่ายจะตกอยู่ในมือของหลี่เหรินเจินวันนั้นทำให้ตัวเขาพลาดท่าแล้วถูกล้อมปราบจนต้องหาทางหลบหนีเขาไม่รู้ระหว่างที่เซียวหวีหลงหลบหนีไปอยู่กับหลี่เหรินเจินเกิดอะไรขึ้นระหว่างทั้งสองบ้างจนกระทั่งครั้งนั้นที่เขาชวนเซียวหวีหลงหนีและสารภาพรักความรู้สึกของตนออกไปแต่เซียวหวีหลงกลับเลือกที่จะอยู่กับหลี่เหรินเจินเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อสายสัมพันธ์ของคนทั้งคู่แววตาของเซียวหวีหลงที่มีต่อหลี่เหรินเจินมีมากมายนักแม้จะรู้ถึงความผิดและวีรกรรมเฉาโชว์ของหลี่เหรินเจินหลังจากนั้นเซียวหวีหลงก็เลือกหลับหูหลับตาเลือกที่จะรักช่างหน้าโมโหนักหลี่หานโจวในยามนั้นแทบคลั่งเซียวหวีหลงคงไม่รู้ว่าหลังจากที่ตนหนีรอดออกมาได้หลี่หานโจวนั่งร้องให้หลั่งน้ำตาไม่สนใจสิ่งที่เรียกว่าลูกผู้ชายเสียใจจนร้องให้จนดวงตาบวมคนเช่นเขาไม่เคยเสียใจให้ใครมาก่อนแต่ถูกเซียวหวีหลงทำให้เสียน้ำตาถ้าหนีไปไม่ได้ล่ะเจ้าจะทำอันใดคำถามของเซียวหวีหลงทำให้หลี่หานโจวยิ้มขืนแววตาดูเศร้าหมองและโดดเดี่ยวราวกับชีวิตนี้คงจะจบลงเห็นดังนั้นพลันในใจของเซียวหวีหลงเย็นเหยียบขึ้นราวกับรู้คำตอบนั้นคือความตาย
เขาคงไม่คิดปล่อยข้าให้มีชีวิตอยู่กล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบเย็นชาแต่นั้นฟังแล้วทำให้เซียวหวีหลงเจ็บปวดเขามองบุรุษหนุ่มที่เมื่อก่อนรูปงามองอาจแม้จะเย็นชาปากร้ายแต่ท่วงท่านั้นมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้ซีโรราบแต่แฝงเร้นความรู้สึกพิเศษราวกับแมวที่ขี้โมโหตัวหนึ่งที่จับนิดจับหน่อยต้องกางกรงเล็บข่วนกลับเซียวหวีหลงเผชิญกับความรู้สึกเช่นนี้จะไม่ได้เห็นคนผู้นี้อีกแล้วก็ใจหายไปมากข้าไม่อยากให้เขาตายข้าจะขอให้ฝ่าบาทละเว้นชีวิตของหลี่หานโจวเพื่อครั้งหนึ่งที่เขารักข้าเพื่อครั้งหนึ่งที่ข้าไม่ได้เลือกรักเขาเจ้าอย่ามาสงสารข้าเซียวหวีหลงมันน่าขยะแขยงอีกฝ่ายเหมือนอ่านใจจากบุรุษหนุ่มตรงหน้าได้จึงได้กล่าวออกมาด้วยความไม่พอใจเขาไม่คิดอยากให้อีกฝ่ายมาเห็นใจกับความตายของตนเองแสงจากเปลวไฟจากกองไฟลั่นดีดเบาๆดึงสติของเซียวหวีหลงกลับคืนหลี่หานโจวก็ยังเป็นหลี่หานโจวส่วนข้าเซียวหวีหลงตอนนี้ไม่ใช่เซียวหวีหลงเมื่อตอนนั้นแล้วอดไม่ได้จู่ๆก็คิดอยากจะใช้เวลาที่เหลือกับอีกฝ่ายไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะเขาอยากจะจดจำคนผู้นี้ไว้ในใจตลอดกาลแม้อดีตไม่อาจย้อนหวนกลับไปแก้ไขอะไรได้ปัจจุบันตอนนี้ก็ควรทำอะไรให้ไม่ติดค้างคาใจข้ารู้ว่าเจ้าไม่ชอบแต่ข้าอดห่วงเจ้ามิได้คำพูดนี้เหมือนสร้างกำลังใจเล็กๆให้กับบุรุษหนุ่มผู้สูงส่งอย่างหลี่หานโจวใบหน้าคมสวยงดงามได้รูปแย้มยิ้มอ่อนสีหน้าที่นานๆจะเห็นจากคนเย็นชาผู้นี้เป็นห่วงข้าก็เป็นข้ามิได้เย็นชาปานนั้นที่จะไม่ห่วงเจ้าหลี่หานโจวเจ้าคนสารเลวเขาอดกล่าววาจาหยาบคายออกมาไม่ได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆระหว่างพวกเขาเสียงหัวเราะฮ่าๆแววสะใจไม่น้อยหลังถูกว่ากล่าวเช่นนั้นสารเลวแต่ข้าก็รักเจ้าหากเป็นเมื่อก่อนคงไม่ได้ยินคำนี้เซียวหวีหลงใจเต้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกแม้แต่ครั้งที่หลี่เหรินเจินกล่าวคำหวานล้ำบอกรักเขาก็ไม่เคยใจเต้นวุ่นวายแบบนี้มีเพียงความลุ่มหลงและโหยหาในความรักที่หลี่เหรินเจินมอบให้เรากับของมีค่าจบตอนที่ 1ฝากติดตามเรื่องราวของทาสแมวและแมวของเขาด้วยนะคะหากชื่นชอบกดไลค์กดซับเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ